แคทจัดกิจกรรมร้อยดวงใจปลูกดาวเรืองถวายในหลวงรัชกาลที่ 9 บริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนหรือแคทนำโดยคณะผู้บริหารและพนักงานร่วมตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 89 รูปและจัดกิจกรรมร้อยดวงใจปลูกดาวเรืองโดยมีการปลูกต้นดาวเรืองนะครับเรียงเป็นตัวอักษรคำว่าพ่อสื่อความหมายรักพ่อเพื่อน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณสวนเฉลิมพระเกียรติหน้าอนุสาวรีย์พระปิตุลาศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเมื่อเร็วๆนี้ครับตั้งแต่เช้าวันนี้นะครับเรามีการทำบุญตักบาตรนะครับพระสงฆ์89 รูปนะครับแล้วก็เราก็ได้มีการจัดกิจกรรมแคทร้อยดวงใจปลูกต้นดาวเรืองเพื่อพ่อนะครับเราก็ไปร่วมมือร่วมใจกันในการปลูกต้นดาวเรืองนะครับเป็นคำว่ารักพ่อนะครับเพื่อแสดงความระลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นที่รักของประชาชนชาวไทยทุกคนครับ